ได้วิวเบาๆเบลล่าขอโชว์บ้างใส่บิกินี่ดำทริปทะเลแม้โชว์น้อยแต่โชว์นะ หลังจากเคลียร์คิวงานลงตัวครับก็ขอแท็กทีมเพื่อนสาวสวยกวนเพื่อนสีหนีร้อนไปเที่ยวทะเลภูเก็ตครับสำหรับแก๊งลูกเจี๊ยบนำทีมโดยนางเอกสาวเบลล่าลานีแคมเปญพร้อมโมมนชนกพรีมลัดนิดาเปรี้ยวทัศนียาและบัวนลินทิพย์ครับสุดท้ายครับเบลล่าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับเมื่อได้อวดภาพในชุดบิกินี่ดำตัดกับผิวของนางเอกสาวครับแต่ที่น่าเสียดายครับเป็นภาพที่สาวเบลล่าครับแช่อยู่ในน้ำถึงแม้โชว์น้อยครับแต่ก็โชว์นะภาพเซตนี้ครับของสาวเบลล่าจะแซ่บแค่ไหนต้องลองมาติดตามกันดูแล้วล่ะครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงแซ่บๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ